สวัสดีครับวันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับตัวเล็กๆนะยี่ห้อนี้แหละนะครับรุ่นนี้นะก็ดูจากหน้าตู้นะครับดูจากหน้าตู้นี่เขาเป็นเครื่องเชื่อมระบบเดียว MMA นะครับแต่ว่ามีการปรับ2ฟังก์ชันนะครับซึ่งก็อยู่ที่ลูกเล่นของเขาที่ทำมานะอาจจะเป็นเชื่อมจุดหายอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็เชื่อมทูบธรรมดาหรือไม่ก็จิ้มปั๊บแล้วก็หยุดไปแล้วก็จะกลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ถามกับเพื่อนๆเขานะผมก็ไม่เคยใช้งานนะครับคราวนี้อาการก็คือไฟไม่ออกหน้าตู้ตามปกตินะครับไฟไม่ออกหน้าตู้แล้วผมก็ถอดข้างในเรียบร้อยแล้วแหละถอดออกมาแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของเขานี่ก็ถอด IGBT มาให้ผมตามปกตินะครับก็อยู่แถวๆนี้นำส่งด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าบอกว่าพี่ช่วยดูให้ผมหน่อยตอนแรกปรึกษางานซ่อมกับผมนี่ก็ถามว่าไอ้บอร์ดเนี่ยมันไม่มีไฟพี่ทำยังไงผมก็เลยลองพูดคุยกันเล่นๆดูนะครับว่าน้องลองไล่ขานู่นนี่นั่นดูไล่ไปไล่มาเขาก็ลองเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน IC เปลี่ยนออฟแอมตรงนี้เสร็จนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วเปลี่ยนก็ไม่ได้ก็ไม่ทำงานนะครับสุดท้ายก็ยกมาหาผมพอยกมาหาผมเนี่ยผมก็อึ้งไปที่อึ้งนี้ก็คือเขามี2แผงตั้งครับเนี่ย2แผงตั้งนะไอตอนที่ถ่ายมาให้ผมเนี่ยไม่บอกผมว่ามีกี่แผงนะครับถ่ายมาแต่แผงเดียวอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาซ่อมเวลาอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับน้องเขาก็ไม่ได้บอกเจ้าของเขาไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมรับงานซ่อมส่วนมากก็จะถามว่าไปทำอะไรมาสืบประวัตินั่นแหละครับประมาณนั้นเราจะได้ค้นว่าโอเคเป็นอะไรยังไงนะครับเราไม่ได้ซีเรียสว่าไปทำอะไรผิดพลาดอะไรยังไงมานะครับเราไม่ได้จะตำหนิอะไรตรงนั้นแต่ที่เราถามก็คือว่าเราจะทำยังไงถึงเราจะแก้ไขปัญหาได้เราต้องการที่จะแก้ไขปัญหานะครับก็หลายท่านก็ไม่ได้บอกบางคนก็รับเครื่องไปแล้วก็ไม่ได้บอกความจริงเราว่าเอาไปเชื่อมนานแล้วพี่นานแล้วระเบิดบางคนก็บอกว่าผมแตะนิดเดียวแล้วก็ระเบิดทั้งที่ตัวเองโอ้ไปเชื่อมอย่างรุนแรงอย่างหนักเลยอะไรประมาณนี้นะครับเข้าเรื่องของเรานะครับตัวนี้มี2บอร์ดครับมี2บอร์ดนี้ไม่ใช่แผงตั้งที่ผลิตพันธุ์นะครับแต่ว่าเป็นบอร์ดนี้ครับก็จะบอร์ดนี้เราเคยเห็นคุ้นเคยทั่วไปนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยฟังก์ชันที่หน้าตู้ตรงนี้เสริมขึ้นมาเป็นลูกเล่นประมาณนั้นลูกเล่นของเขานะครับไอ้ลูกเล่นนี้แหละครับที่ทำให้เกิดปัญหานะเพราะว่าผมถอดออกมาเนี่ยผมใช้เวลาในการไล่วงจรอยู่2 วัน3 วันแล้วนะครับ3 วันแล้วนะไล่วงจรในตัวนี้นะครับก่อนที่จะซ่อมเครื่องนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไอ้ส่วนที่ถอดออกนี่คือเจ้าของก็ถอดภาค IIF ออก4ตัวนะครับก็น้องเขาทำตามคลิปผมนี่แหละเพราะว่าตามหลักการนะครับก็ต้องถอดไอ้ชุดนี้นู่นนี่นั่นออกอะไรประมาณนี้ก็โอเคก็ไม่ได้ว่ากันก็ถอดตามหลักการไปนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ IC ตัวนี้ไม่จ่ายพัน IC ตัวนี้ก็คือ UC นะครับ UC 3846นะตัวนี้ก็จะมาคู่กันก็เป็น TL แต่ว่าไอ้เจ้าตัว Op Amp เนี่ยไม่ใช่ตัวนี้เป็น Op Amp นะครับตัวนี้ก็เป็น Op Amp นะ Op Amp ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูหลักการนะครับมาดูหลักการแล้วก็มาดูลักษณะการทำงานของบอร์ดเขาก่อนนะครับเรามาดูหลักการทำงานส่วนประกอบต่างๆของบอร์ดกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงมือซ่อมกันนะครับตอนนี้อาการก็คือว่าพันไม่จ่ายออกมานะครับก็คือ IIF 4 ตัวเนี่ยวัดสัญญาณแล้วเนี่ยไม่มีสัญญาณพันออกมานะครับก็ก่อนที่จะทำการซ่อมเดี๋ยวผมก็จะวัดสัญญาณให้ดูกันนะครับเราก็เริ่มจากบอร์ดเนี่ยเขาจะรับไฟ300มานะครับซึ่งอาจจะมาจากตรงนี้นะไฟ300นะครับไฟ300ที่มาจากตัวแผงล่างเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นมาที่สวิตชิ่งชุดนี้นะครับชุดนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตชิ่งนะเขาจะจ่ายไฟออก2 ส่วนนะครับออก2 ส่วนนะซึ่งเราจะดูได้ไงว่าเขาจ่ายไฟออกกี่ส่วนนะครับถ้า1เราไม่ดูจากสวิตชิ่งเลยนะครับเราดูจากโหลดที่เขาใช้งานนะครับก็คือ IC ตัวนี้เรารู้แล้วว่า IC ตัวนี้ UC นะครับซึ่ง IC UC 3846N เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ IC TL 084แล้วก็ IC ตัวนี้ก็จะเป็น Op Amp นะครับซึ่ง Op Amp เนี่ย IC ตัวนี้จะเป็นลักษณะไฟเลี้ยงคู่นะครับก็คือจะมีไฟบวก15โวลต์นะครับแล้วก็ไฟลบ15โวลต์แล้วก็ TL เนี่ยก็จะเป็นไฟบวก15โวลต์ไฟลบ15โวลต์ส่วน UC เนี่ยจะเป็นไฟบวก15โวลต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นสวิตชิ่งเนี่ย
หรือภาคจ่ายไฟเราเนี่ยจะต้องจ่ายไฟออก2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นไฟบวกส่วนที่เป็นไฟลบนะครับเราก็สังเกตดูที่ไดโอด2ตัวนี้จะหันหัวออกมาด้านนี้ก็คือเป็นบวกออกมาด้านนี้นะครับก็คือเขาจะจ่ายไฟบวกออกมา ส่วนตัวนี้จะจ่ายหันหัวมาด้านนี้คนละหัวกันนะครับก็คือจ่ายไฟลบนั่นเองจะมีไฟบวกกับไฟลบนะครับแล้วจ่ายเท่าไหร่ก็จะจ่าย25โวลต์ครับบวก25โวลต์ลบ25โวลต์ออกมาเพราะว่าเขาจะเอาไฟบวกเนี่ยไปส่งที่พัดลม1ส่วนนะครับแล้วก็เอาไฟบวกเนี่ยก็เลกูเลตลงไปนะครับก็ลดทอนแรงดันลงไปให้เหลือ15โวลต์มาเลี้ยงแผงตั้งส่วน24โวลต์เนี่ยก็จะเอามาจ่ายที่ IC ตัวนี้เป็นลบ15โวลต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับนั่นหลักการนะครับพอทุกอย่างได้แรงดันไฟแล้วเนี่ยไอแผงตั้งตัวนี้ได้แรงดันไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ผลิตพันธุ์ออกมานะครับซึ่งการที่จะผลิตพันธุ์ออกมาเนี่ยก็จะมีชุดฟังก์ชันเสริมเข้ามาก็คือชุดออปชันตรงนี้นะครับเขาก็จะมีลูกเล่นขึ้นมาไอบอร์ดตัวเนี้ยก็จะทำหน้าที่เป็นจังหวะนะครับในจังหวะในการที่จะสั่งให้เจ้า IC TL IC UC 3843ทำงานนะครับทำงานหยุดทำงานทำงานหยุดทำงานอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเช็คว่า IC ตัวเนี้ยทำงานได้ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องมาทำการเช็คที่ชุดนี้ครับที่ชุดนี้นะคราวนี้เนี่ยชุดนี้ตรงนี้ก็จะเป็น IC UC 3846แล้วก็ IC TL 084N นะครับขาที่เราจะต้องตรวจสอบเลยนะครับตรวจสอบทันทีเลยนะขาที่มีความสำคัญมากๆนี่ก็จะมีขาที่1ครับของ UC นะว่าขาที่1เนี่ยมีไฟไหมส่วนมากนะครับส่วนมาก IC ทั้ง2ชุดเนี่ยถ้าเขาไม่ผลิตพันธุ์ออกมาเวลาพันธุ์ที่เขาจะผลิตออกมาเนี่ยเขาจะผลิตออกมาที่ขา11กับ14นะ11กับ14จะได้ประมาณสัก6โวลต์นะครับประมาณนี้นะถ้าไม่มีพันธุ์ตรงนี้ออกมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ขาที่1ครับขาที่1เนี่ยส่วนมากไฟจะหายเป็น0โวลต์นะครับแล้วก็ขา10นะครับขา10นะขา10เนี่ยจะเป็นขาชัตดาวน์ขา16จะเป็นขาชัตดาวน์ถ้าขาชัตดาวน์เนี่ยมีแรงดันขึ้นมานะครับก็จะหยุดการทำงานซึ่งขา16เนี่ยเราเช็คยากเราก็จะมาเช็คที่ขา13ขา7ของ ICTL นะครับขา7เนี่ยถ้ามีแรงดันเป็นลบก็แสดงว่าชุดขา16นี่ไม่ทำงานครับอันนี้คือแรงดันปกตินะครับสีแดงๆนี่คือแรงดันปกติที่ IC ทำงานได้ปกตินะถ้าผิดปกติขาไหนเนี่ยโดยนั้นเราจะต้องมาวัดที่ขา1ครับกับขา16ครับซึ่งขา16วัดยากตามที่บอกนะวัดไม่ได้ก็วัดที่ขา7แทนนะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดนะคราวนี้เราจะทำการซ่อมครับคราวนี้เราจะซ่อมยังไงคราวนี้เราจะจ่ายแรงดันไฟ300โวลต์เข้ามาเลยเนี่ยก็จะอันตรายครับก็จะอันตรายตอนนี้เรารู้แล้วว่า IC เนี่ยเขาต้องการไฟจริงๆก็คือไฟบวกลบ15โวลต์นะครับซึ่งถ้าเราจ่ายบวก15โวลต์ลบ15โวลต์ที่จ่ายตรงนี้ก็จะจ่ายไม่หมดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายไปที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้นเราจะต้องจ่ายบวก25โวลต์กับลบ25โวลต์ที่ไดโอดตรงนี้เลยนะครับที่หัวไดโอดตรงนี้เลยนะเนี่ยข้างล่างเลยนะเดี๋ยวผมจะบัดกรีที่หัวไดโอดตรงนี้นะครับเอาบวก25ใส่ตรงนี้แล้วก็เอาลบ25ใส่ตรงนี้ซึ่งผมเคยนำเสนอแล้วนะครับไอตัวนี้นะนี่เอายืดกล้องขึ้นหน่อยนะตัวนี้ผมเคยนำเสนอแล้วผมพาทำแล้วตรงนี้เขาจะจ่ายเป็นไฟบวก25กับไฟลบ25นะครับก็จะเอาตัวนี้แหละไฟบวกไฟลบยิงเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับเราก็จะลองทำงานกันดูนะครับเราลองกันเลยนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะก็จะจ่ายไฟที่ไดโอดตรงนี้นะครับตรงนี้25โวลต์นะแล้วก็ไดโอดด้านนี้25โวลต์แต่จะเป็นลบ25โวลต์แล้วก็บวก25โวลต์นะครับแล้วก็กราวเท่านั้นเองนะครับถ้าดูด้านหลังเนี่ยก็จะลักษณะนี้นะเนี่ยแดงก็เป็นบวกน้ำเงินก็เป็นลบนะครับแล้วก็ขาวก็เป็นกราวนะครับไฟบวก25โวลต์ไฟลบ25โวลต์แล้วก็กราวนะครับหรือ0โวลต์นั่นเองประมาณนี้นะครับจะมีไฟบวกลบกราวนะคราวนี้เราก็จะไม่ซ่อมในส่วนของก็คือเราจะไม่จ่ายไฟเข้ามา300โวลต์นะครับก็จะอันตรายนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะใช้หลักการนี้ได้นะครับก็จะเป็นไฟบวกไฟลบนะครับจ่ายมาแทนพวกนี้นะครับคราวนี้สิ่งที่ผมจะพาตรวจสอบแล้วก็พาวัดก็คือว่า1นะครับเราก็มาวัดที่
IC UC นี่เลยนะครับขาที่1เลยนะประเด็นหลักๆเลยขาที่1นะครับแล้วว่าก่อนที่จะไปวัดขาที่1เราก็มาวัดที่ IF นี้ก่อนก็ได้นะครับ IF 4 ตัวเนี้ย4 ตัวนี้ตามหลักการก็คือจะต้องมีแรงดันออกมาที่ขาเกตประมาณสัก6 โวลต์นะครับเขาจะตรงมาตรงนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟอยู่15 โวลต์นะครับประมาณนี้นะก็ลองเช็คดูครับคราวนี้ออนสวิตช์เลยนะครับ3 2 1ออนเรียบร้อยนะก็เช็คนะครับเช็คไฟบวกไฟลบนะดูที่มิเตอร์นะครับไฟบวกนะครับบวกเข้าตรงนี้นะนี่คือบวก25นะบวก25 โวลต์ก็ตกลงไปนะครับก็ประมาณ23-24 โวลต์ก็น่าจะทำงานได้อยู่ตรงนี้ก็เป็นไฟลบครับคราวนี้ด้านนี้ก็เป็นไฟลบก็จะมีลบออกมาลบ25 โวลต์ลบ24ลบ25 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับก็ใช้งานได้แล้วจากนั้นเนี่ย15 โวลต์ก็จะมาเลี้ยงที่ IF นะครับ2 ตัวนะ2 ตัวเขาจะกินไฟ15 โวลต์ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือ15 โวลต์นะครับเขาเลกูเลตมานะครับจาก25 โวลต์เนี่ยก็จะยิงเข้าที่ IC ตัวนี้7815นะครับ7815แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น79นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็น79จะมี78กับ79นะครับอันนี้79อันนี้78นะไฟบวกไฟลบเท่านั้นเองนะครับก็ยิงเข้ามานะครับก็มาเลี้ยงที่ IF เนี่ยครับ2 ตัวนะครับไม่แน่ใจว่าตัวไหนตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะไม่ได้กินไฟนะครับแล้วก็วัดที่ขาเกตครับขาเกตแต่ละตัวได้เป็น0 โวลต์เนี่ยขาเกตไม่มีไฟนะครับเป็น0 โวลต์ก็คือสัญญาณพันไม่ออกนั่นเองแล้วก็มาดูที่ IC ครับคราวนี้ IC เนี่ยขาที่1จะเป็นขาซอฟต์สตาร์ทขาที่เราจะต้องทำการวัดเลยนะครับเนี่ยขาที่1จะต้องได้อยู่ที่ 2.5 โวลต์ครับแล้วก็ขาที่15จะต้องมีไฟ15 โวลต์สีแดงนะขา15นะครับลองดูครับคราวนี้ผมขอใช้แว่นหน่อยผมวัดที่ขา15ก่อนเลยนะครับขา15นะขา15ปั๊บวัดเข้าไปเนี่ยขา15มีไฟ15 โวลต์ครับขา15ขา14จะเป็นแรงดันออกขา14ไม่มีแรงดันออกนะครับขา11นะครับอันนี้8 9 10 11ขา11ก็ไม่มีแรงดันออกนะครับเนี่ยขา1ครับขา1จะต้องมีแรงดันไฟที่ 2.5 โวลต์เขาไม่มีนะครับปกติจะต้องมีที่ 2.5 โวลต์ถ้าไม่มีก็ชุดนี้ก็หยุดการทำงานนะครับเขาอาจจะหยุดการทำงานด้วยขา16ไหมนะครับขาที่16นี่อาจจะถูกสั่งชัตดาวน์นะครับเนี่ยขา16นี่เราวัดไม่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าเวลาทำงานก็เป็น0จุดเท่านั้นก็นี้ว่าไปนะครับแต่เราวัดที่ขา7แทนครับขา7ของ IC ตัวนี้จะต้องติดลบนะครับปกติติดลบที่ประมาณ13 โวลต์นี่แหละจะได้ไหมขา7นะขา7 IC ตัวนี้ IC ขา1อยู่ตรงนี้นะครับขา1ขา2ขา3ขา4ขา4นี่เป็นไฟบวก15เนี่ยเป็นไฟบวก15ตรงกันข้ามขา4เป็นขา11จะเป็นไฟลบนะครับเนี่ยเป็นไฟลบนะเนี่ยขา7ครับคราวนี้ขา7ตรงนี้คือเอาพุทออกนะจะต้องได้ประมาณติดลบครับเนี่ยก็ติดลบตามที่ผมพูดเลยลบ13 โวลต์ลบ13 โวลต์แสดงว่าขา16เนี่ยไม่ได้ถูกสั่งชัตดาวน์นะครับขา16มีไฟไหมขา16ก็เป็น 0.01 นะครับก็มีอยู่ประมาณ17 มิลลิโวลต์นะครับมีไฟนะมีไฟประมาณ15 มิลลิโวลต์ก็ยังไม่ทำงานนะครับเนี่ยไฟประมาณ15 มิลลิโวลต์ไม่ทำงานก็สรุปแล้ว IC มีไฟเข้าต่างๆนานานะครับแต่ขาซอฟต์สตาร์ทไม่มีไฟนะครับเนี่ยขาซอฟต์สตาร์ทนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบคือขาซอฟต์สตาร์ทครับ1ขาซอฟต์สตาร์ทจะต้องมีไฟอยู่ 2.5 โวลต์ตามนี้เลยนะซึ่งซอฟต์สตาร์ทวิ่งไปไหนครับคราวนี้ซอฟต์สตาร์ทจะวิ่งทะลุลงมาจากปริ้นด้านนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกมาที่ออปโตชุดนี้นะครับที่ออปโตชุดนี้ตอนนี้ออปโตเขาทำงานอยู่ครับเพราะว่าบอร์ดนี้เป็นตัวสั่งผมสรุปง่ายๆเลยนะออปโตตัวนี้ทำงานคราวนี้เรามาดูว่าออปโตเขาทำงานยังไงคราวนี้เวลาเขาทำงานนะครับเราก็วัดเลยครับถ้าออปโตทำงานเราวัดคอมออปโตเข้าไปครับเราวัดคอมออปโตเข้าไปลองดูนะผมจะพาวัดนะครับจะเห็นไหมจะลำบากนะครับเราวัดคอมที่ออปโตเลยนะครับวัดคอมด้านนี้ด้านไหนเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจนะวัดได้ไหมอาจจะได้หรือไม่ได้ลองดูวัดคอมด้านนี้นะครับถ้าออปโตทำงานจะได้อยู่ที่1 โวลต์ครับเนี่ยประมาณ1 โวลต์1 โวลต์เป๊ะ
ตอนนี้ออปโต้ทำงานครับออปโต้ทำงานเพราะว่ามีเกิดเหตุผิดพลาดที่แผงตั้งชุดนี้แผงตั้งชุดนี้แหละครับที่มีปัญหาเนี่ยวัดเข้าไปนะได้1 โวลต์นะครับเราวัดออปโต้เลยเนี่ยได้1 โวลต์ครับจับถูกไหมเนี่ย1 โวลต์ครับออปโต้ทำงานแล้วเราจะทำยังไงเราถึงรู้ว่าออปโต้ทำงานเรารู้แล้วว่าออปโต้ทำงานครับตอนนี้ผมจะช็อตออปโต้นะครับช็อตขา1กับขา2นะช็อตลงไปเลยนะครับช็อตเสร็จเนี่ยพันจะต้องออกก็คือถ้าพันออกคือขา IC ขานี้จะมีไฟขึ้นมา 2.5 โวลต์นะครับขานี้จะมีไฟขึ้นมา 2.5 นะก็เดี๋ยวผมเช็คที่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะช็อตให้ดูนะครับวิธีการเช็คนะวิธีการนี้ทำได้กับเครื่องเชื่อมนะแต่ถ้าเอาไปทำกับสวิตชิ่งนี่จะไม่ได้นะครับถ้าสวิตชิ่งด้านนี้จะไม่ทำนะเนี่ยอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นออปโต้เหมือนกันจะไม่ช็อตออปโต้นะถ้าช็อตนี่ด้านนี้จะระเบิดทันทีนะครับอาจจะจ่ายไฟเกินนู่นนี่นั่นระเบิดเลยนะครับผมจะเช็คออปโต้นะตอนนี้รู้แล้วออปโต้ทำงานแต่เพื่อความแน่ใจช็อตออปโต้เลยครับผมจะเอาเหล็กนี่แหละช็อตขา1ขา2เข้าด้วยกันเลยนะช็อตเข้าไปเลยนะครับสังเกตที่มิเตอร์นะถ้าช็อตปั๊บออปโต้จะหยุดการทำงานครับเนี่ยออปโต้หยุดการทำงานแล้วพอหยุดเสร็จพันออกเห็นไหมครับ 6.2 โวลต์พันออกเลยผมไม่ช็อตแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยออปโต้เขาทำงานนะอันนี้เป็นวิธีการที่เราจะเช็คว่าออปโต้ทำงานหรือไม่ทำนะเนี่ยทำงานหรือไม่ทำเฉพาะชุดนี้นะจ่ายปึ๊ดเข้าไปเนี่ยช็อตแล้วครับช็อตปั๊บออปโต้หยุดทำงานเลยนะครับพอออปโต้หยุดทำงานนี่เขาจะไม่ดึงไฟขาที่1ลงครับเขาจะไม่ดึงไฟขา1ลงกราวตอนนี้ขาที่1เนี่ยต่อกับออปโต้ฝั่งนี้ครับต่อออปโต้ฝั่งนี้พอออปโต้ฝั่งนี้ทำงานเขาส่งแสงมาด้านนี้เป็นขา C กับขา E ครับขา C เขาต่อที่ขา C แล้วดึงลงกราวเลยครับดึงลงกราวทันทีเลยก็ลองดูนะจะเป็นยังไงนะตรงนี้จะต้องต่อกับออปโต้อยู่ขาหนึ่งต่อกับขาซอฟต์สตาร์ทอยู่ขาหนึ่งนะครับไม่รู้ขาไหนนะลองดูครับลองดูนะได้ไหมลำบากต้องช็อตก่อนช็อตไปแล้วพังไปแล้วหรือเปล่าตรงนี้ทำงานนะครับเนี่ยทำงานแล้วนะฝั่งนี้จะต้องมีอยู่ขาหนึ่งครับที่ได้ 2.5 โวลต์ผมไม่แน่ใจว่าขาไหนเนี่ยครับเนี่ยขานี้เนี่ย 2.5 โวลต์ครับพอช็อตเสร็จไฟ 2.5 โวลต์โผล่ขึ้นมาก็คือมีพันออกนั่นเองนะครับเนี่ยมีพันออกมาไอ้ 2.5 โวลต์นี่ก็คือไฟขาที่1นั่นเองครับผมมาออกนะเนี่ยเอาออกก็หาย 2.5 โวลต์ถูกช็อตลงกาวแล้วพอช็อตใหม่นะครับช็อตใหม่ก็โอเคช็อตลำบากครับก็ให้รู้หลักการว่าออปโต้เขาทำงานแล้วนะครับเนี่ยทำแล้วเรียบร้อยครับคราวนี้ผมก็ไล่วงจรมาถึงไอ้หลักเนี่ยที่ผมช็อตไว้อยู่นี่คือจัมเปอร์ครับจัมเปอร์เลยนะถ้าเอาจัมเปอร์ตัวนี้ออกระบบไฟเขาจะไม่ถูกช็อตครับระบบไฟเขาจะไม่ถูกช็อตจะมีไฟลบ14 โวลต์มาจากตรงนี้ครับเนี่ยไฟลบนะมาสั่งให้ออปโต้ตัวนี้ทำงานนะครับไอ้หลักเนี่ยก็จะช็อตกับหลักนี้ก็จะวิ่งมาตรงนี้ครับตอนนี้มีไฟขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยมีไฟ 2.5 ขึ้นมานะครับมีสัญญาณพันออกแล้วถามว่าตอนนี้ซ่อมได้หรือยังเรารู้เหตุผลแล้วเพราะออปโต้ถูกดึงเพราะออปโต้ถูกสั่งให้ทำงานครับไฟขาซอฟต์สตาร์ทเลยไม่ทำงานแล้วที่น้องเขาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมาแสดงว่าชุดนี้ไม่เสียสักตัวนะครับทำงานได้ปกติแล้วเนี่ยตัวนี้คือทำงานนะครับตัวนี้คือทำงานนะมีพันออกมีสัญญาณพันออกทุกขานะครับเนี่ยประมาณ6 โวลต์นะครับออกทุกขาละใส่ไอ IF 4 ตัวใส่ IGBT เข้าไปอีก4 ตัวไฟพุ่งออกหน้าตู้เลยแต่จะยังเชื่อมไม่ได้เพราะว่าขาซอฟต์สตาร์ทเนี่ยขาที่1เนี่ยเขาไม่ได้เป็นซอฟต์สตาร์ทอย่างเดียวครับเขาเป็นขาลิมิตกระแสด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมาตามต่อที่แผงตั้งตรงนี้ครับเจ้าแผงตั้งตัวเนี้ยเขาจะส่งไฟมาครับส่งไฟมา14 โวลต์เนี่ยส่งมาจากแผงตัวนี้เลยส่งมาจากด้านหน้าเลยนะครับส่งมาจาก IC ขาไหนยังไงก็เราไปไล่ดูครับคราวนี้ผมจะพาทุกคนไล่ดู
เนี่ยเขาส่งมาจากขานี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวงจรกันครับเรามาไล่วงจรกันครับคราวนี้ตอนนี้ผมเขียนวงจรได้ประมาณสัก 90% แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับใช้เวลาอยู่ 2-3 วันเลยนะครับแต่ไล่วงจรตัวนี้มาแล้วก็ที่อธิบายให้ทุกคนได้ฟังไปเมื่อกี้แบบปึ๊บอะไรเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ยขาที่1ก็จะวิ่งมาที่ออปโต้ตัวนี้นะครับเราดูเลยนะครับขาที่1ตรงนี้นะผมเขียนง่ายๆนะครับขาที่1ขาซอฟต์สตาร์ทตรงนี้นะครับซอฟต์สตาร์ทตรงนี้เขาจะมีไฟอยู่ประมาณ 2.5 โวลต์อันนี้ถือว่าโอเคนะใช้งานได้ถ้า 2.5 โวลต์เขาจะต่อที่ขา4ของออปโต้ครับขา4ออปโต้ก็คือขา C นะแล้วก็เวลาออปโต้ตัวนี้ทำงานเขาก็จะถูกดึงลงขา3ครับออปโต้เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะผมจะเขียนยังไงดีอันนี้ขา1ขา2ขา3ขา4นะครับเขาจะต่ออย่างนี้เลยนะครับออปโต้นะเนี่ยลักษณะนี้ขา C นะครับก็จะต่ออย่างนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขา4ขา3โอเคนี่ครับเขาต่ออย่างนี้ครับอันนี้คือขา C อันนี้คือขา E เขาเอาขา3ลงกราวครับแต่เวลาสั่งงานสังเกตนะครับอันนี้ขา1นะขา1ลงกราวครับอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบนะผมไม่ได้เขียนผิดนะปกติเนี่ยออปโต้เนี่ยตรงนี้จะเป็นไดโอดเปล่งแสงครับไดโอดเปล่งแสงไดโอดเปล่งแสงนี่ถ้าเขียนตามสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะสัญลักษณ์อย่างนี้แล้วก็มีไอ้ลูกศรขึ้นมาอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นขาแอนโอดอันนี้เป็นคาโทดจะแอนโอดอาโนดหรือว่าแคโทดหรือว่าคาโทดนะครับแล้วแต่จะออกเสียงกันนะเอาง่ายๆตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นไดโอดเปล่งแสงครับถ้าจะทำให้ไดโอดตัวนี้เปล่งแสงก็ต้องป้อนไฟบวกเข้ามาด้านนี้แล้วก็ลงลบด้านนี้นะครับเขาจะเปล่งแสงแต่ตัวนี้เขาเอาขา1ลงกราวเพราะฉะนั้นเขาป้อนไฟเข้าที่ขา2แทนครับแต่จะเป็นไฟลบไม่งงนะครับไม่งงนะตอนแรกผมก็งงนะเขาเอาไฟลบครับเขาเอาไฟลบมาทำให้ไดโอดตัวนี้ทำงานครับถามว่าไฟบวกกับไฟลบมันต่างกันยังไงอันนี้คือ0นะถ้าผมบอกว่าบวก5โวลต์นี่คือไฟกระแสตรงบวก5โวลต์ถ้าผมบอกว่าลบ5โวลต์มันต่างกันยังไงมันต่างกันทุกที่ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบครับตัวหนึ่งอยู่ด้านบนตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างเอาแบบนักเลงหน่อยนะครับแต่ถามว่าระดับแรงดันต่างกันไหมมีแรงดันอยู่5โวลต์แต่ไปติดบวกแล้วก็มีแรงดันอยู่5โวลต์เหมือนกันแต่ติดลบเป็นฝั่งลบครับเป็นฝั่งลบ5โวลต์กับฝั่งบวก5โวลต์ถามว่าเอาไปใส่หลอดไฟนี่ติดเหมือนกันไหมติดเท่ากันมีความแรงเท่ากันแต่ถ้าเป็น LED คราวนี้ LED เนี่ยเราต้องป้อนสมมุติผมป้อนบวกเข้าตรงนี้ป้อนลบเข้าตรงนี้เขาถึงทำงานเขาถึงเปล่งแสงออกนะครับแต่ถ้าผมเอาไฟลบเข้าจากที่เป็นไฟบวกจะต้องเข้าด้านนี้ผมก็เอาไฟลบเข้าด้านนี้แทนครับพอเอาไฟบวกเข้าเขาก็ครบวงจรที่กราวด้านนี้เข้า1ออก2ลงกราวแต่ถ้าเอาไฟลบเข้าก็จะเข้าที่2ออก1ครบวงจรที่กราวแทนก็สลับกันเท่านั้นเองครับสลับนะถ้าเอาลบเข้าก็ต้องเอาเข้าที่2แล้วครบวงจรที่1นะครับแต่ถ้าเอาบวกเข้าก็เอาบวกเข้าที่1ครบวงจรที่2เอาประมาณนี้นะครับหลักการเขานะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เราไล่วงจรครับคราวนี้เราไล่วงจรสวนมานะกลับมาเราก็จะเจอตัวน้ำตาล1ตัวนะครับแล้วก็เจอไดโอด2ตัวที่1ตัวที่2ลักษณะไดโอดเห็นไหมครับไดโอดเขาจะบล็อกไว้ไดโอดเนี่ยการทำงานของไดโอดจะเป็นลักษณะนี้เลยนะลักษณะนี้ดูตามลูกศรนะครับลูกศรเขียนอย่างนี้มานะถ้าเข้า1ออก2อันนี้คือไปตามทางปกตินะครับไปตามทางปกติแต่ถ้าคุณจะเข้ามาที่เลข2แล้วออกเลข1มันจะเข้าไม่ได้1มันเจอไอ้ตัวแหลมๆนี้2เขาเจอตัวนี้กั้นบล็อกไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์เขาเขียนให้มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นไดโอดจะวิ่งให้ไปทางเดียวประมาณนี้นะตัวนี้ก็จะเหมือนกันอันนี้บวกลบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเอาไฟลบจากออฟแอมขา14ออฟแอมจะต้องเป็นไฟลบนะครับถึงจะสั่งทิกถึงจะสั่งให้ออปโต้ตัวนี้ทำงานได้ในสภาวะปกติครับออฟแอมขานี้
ถ้าขานี้ส่งเป็นบวกออกมาถ้าขานี้ส่งเป็นบวกนะส่งเป็นบวกตรงนี้บวกมันเข้าตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะชนไว้ไดโอดเขากั้นไว้เพราะฉะนั้นถ้าสภาวะปกติออฟแอมตัวนี้จะต้องเป็นบวกถ้าเป็นบวกก็คือชุดนี้ไม่ทำงานครับชุดนี้ไม่ทำงานก็ไม่ต่อกันออฟแอมออโต้ก็ทำงานได้ปกติครับแต่ตอนนี้เขามีความผิดปกติมีความผิดปกติตรงไหนไม่รู้เรายังไม่รู้ตรงนี้นะครับจึงทำให้ขา14นี่เป็นลบครับขา14นี่เป็นลบแล้วก็ยิงออกมาได้ไฟลบผ่านด้านนี้ครับเพราะว่าเขาต่อขั้วลบออกมาเขาก็ครบวงจรตามที่ผมว่านะครับครบวงจรเข้าขา2ออกขา1ก็เลยทำให้IC ตัวนี้ทำงานได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมตัดแล้วเขาจะมีไอตัวจัมเปอร์จัมอยู่ตรงนี้ผมตัดตรงนี้ออกนะครับนี่คือตัวจัมเปอร์นะที่ตัดออกนะครับตอนนี้ตัดออกแล้วนะครับถ้าจะทำให้ทำงานก็จัมเข้าไปนะครับลองดูครับคราวนี้เขาเป็นไฟลบไหมผมจะทำให้ดูนะตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะจ่ายไฟเข้ามา23โวลต์กับลบ23นะที่หลักนี้ครับที่หลักนี้เนี่ยหลักนี้เป็นไฟลบครับออกเต็มเลยเนี่ยเป็นไฟลบเขาสั่งมาที่ขานี่แหละครับที่ขานี้เนี่ยขานี้ต่อขานี้นะครับแล้วก็ลงครบวงจรไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ออปโต้ตัวนี้ไม่ได้ถูกไฟลบเข้ามาไม่มีไฟป้อนเข้ามาออปโต้เลยไม่ทำงานครับพอออปโต้ไม่ทำงานก็อย่างที่บอกก็คือเนี่ยตรงนี้มีไฟออกครับเมื่อไหร่ที่ช็อตที่หลักนี้นะครับเราช็อตที่หลักนี้นะออปโต้ได้ไฟ14โวลต์เนี่ยครับหายแล้วครับเนี่ยหายครับหายไปเลยนะปั๊บหายแล้วมีไฟมาเท่าไหร่ครับเนี่ยเราวัดตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าไฟเขาไหลครบวงจรแล้วเนี่ยวัดไม่ได้เลยนะครับเท่าออกปั๊บก็จะมีไฟ14ถ้าช็อตปั๊บไฟก็จะหายนะครับเนี่ยหายแล้วนะครับเนี่ยเป็น0แล้วทันทีนะครับเนี่ยโอเคตรงนี้มีไฟทิกเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตามนะครับสิ่งที่เราจะต้องตามก็คือเราต้องไปดูที่แผงตั้งตัวนี้ครับแผงตั้งตัวนี้มีออฟแอมตัวนี้เป็นตัวสั่งการนะครับซึ่งออฟแอมนี่เขารับสัญญาณมาจากด้านหน้าทั้งหมดนะครับออฟแอมจะเสียไหมผมก็ไล่แล้วนะครับผมก็ไล่แล้วเนี่ยตอนนี้ผมไล่มาได้ 8-90% นะครับ 8-90% เหตุผลเราต้องมาดูออฟแอมครับคราวนี้ออฟแอมเนี่ยเขาจะมีหลักของเขาอยู่ว่าออฟแอมเขาจะมี3ขานะลบกับบวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอาท์พุตนะอันนี้ก็เป็นอินพุตนะครับอันนี้ก็เป็นอินพุตนะครับอันนี้เป็นแบบอินเวอร์ติ้งอันนี้เป็นนอนอินเวอร์ติ้งนะครับเป็นขาลบกับขาบวกนั่นเองเขามีหลักง่ายๆครับหลักง่ายๆเท่าที่ผมรู้นะถ้าอันนี้ผมให้เป็นขา1อันนี้ขา2อันนี้ขา3ถ้า1มากกว่า2นะครับถ้าบวกมากกว่าลบนะครับไฟที่ออกขา3เนี่ยจะต้องเป็นติดบวกครับเป็นบวกนะเอาง่ายๆว่าถ้าบวกมันเข้ามากกว่าอย่างเช่นถ้า1เนี่ยถ้า1เท่ากับ5โวลต์นะครับ2เท่ากับ0โวลต์นะครับก็จะเกิดอะไรขึ้น1มากกว่า2นะก็คือบวกมากกว่าลบก็ออกบวกครับออกเท่าไหร่คราวนี้ออกตามปริมาณแรงดันที่เข้าไปนะครับแต่ออกได้สูงสุดเท่ากับแรงจ่ายของตัวนี้คือจ่ายบวก15ครับกับจ่ายลบ15เพราะฉะนั้นแรงดันที่ออกเนี่ยจะออกได้สูงสุดคือ15โวลต์เพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาออก14โวลต์14โวลต์ออกลบ14โวลต์ครับถ้าออกลบ14โวลต์แสดงว่าขานี้เป็นบวกขานี้เป็นลบแสดงว่าขา12ต้องน้อยกว่าขา13หลักการนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าทำไมขา12น้อยกว่าขา13หรือขา13ทำไมมันสูงมากกว่าประมาณนี้ครับก็ไล่ครับคราวนี้ตามหลักการนะลองเช็คขา12กับขา13ดูนะครับมันจะเป็นตามหลักการที่ผมพูดไหมตอนนี้ก็คือเขาออกลบแสดงว่าบวกขา12นี่ไฟน้อยกว่าขา13ครับลองดูครับอาจจะดูแล้วงงๆนะต่อเลยนะครับผมเปิดเลยนะครับเปิดเข้าไปแล้วนะขานี้คือขา1นะครับเขามีทั้งหมดอยู่7ขา7 8 9 10 11 12 13 14อันนี้คือเอาท์พุตครับที่ออกไปนะ
เนี่ยเขาออก14.97ออกเต็มเลยครับออก15โวลต์เลยนะครับออก14.97วิ่งมาถึงตรงนี้ครับเนี่ยวิ่งมาถึงขาหลักนี้นะ14.69เขาผ่าน R อีก1ตัวผ่านไดโอดอะไรงี้เขาก็ดรอปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือเขาออกลบครับแสดงว่าขาไหนเข้ามากกว่าขา13ต้องเข้ามากกว่าเพราะว่าขา13เป็นลบครับลบเข้ามากกว่าบวกก็จะออกเป็นลบครับเพราะฉะนั้นขา13ต้องได้เท่าไหร่13ได้เท่าไหร่ครับ13ได้14โวลต์ครับขา12ครับขา12ได้7โวลต์บวกน้อยกว่าลบนะครับเนี่ยขานี้คือบวกเข้า7โวลต์แต่ลบเข้า14โวลต์เพราะฉะนั้นก็เลยออกลบมากกว่าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาว่าทำไมขา12เข้าน้อยขา12มาจากไหนครับขา12มาจากขา10ขา12มาจากขา10ขา10ได้เท่าไหร่คราวนี้เพราะฉะนั้นบวกต้องได้มากกว่าอันนี้มีไฟบวก15โวลต์เข้ามาไฟบวก15แล้วผ่าน R ครับผ่าน R เหลือแค่12โวลต์แล้วขา13มาจากไหนครับไล่กลับไปผมก็งงตรงนี้แหละปัญหานะครับงงตรงนี้นะตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่ผมเขียนผิดนะตรงนี้ไม่ใช่นะไฟทั้งหมดครับจะมาจากขา8ครับออกจากขา8เลยครับเนี่ยไฟทั้งหมดวิ่งจากขา8ครับขา8เนี่ยมีไฟทั้งหมดอยู่14กว่าโวลต์เลยนะครับเนี่ยขา8นะจะวิ่งมาจากนี้เพราะฉะนั้นปัญหาจริงๆอยู่ที่ขา8ครับขา8นี่ขา8นี่เป็นขาเอาพุทครับถ้าไฟบวกออกมากนะครับเนี่ยไฟเขาออกมากเลยทำให้ขา13เขารับเป็นไฟบวกครับขา13มากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องหาดูว่าเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับลองดูนะอันนี้ขา8นะผมจะวัดที่ขา8เขาจะต่อมาที่ขา13นะครับลองดูครับขา8คือขานี้นะเนี่ยขา8มีไฟ 14.15 ครับต่อมาที่ขา13เนี่ยครับเพราะฉะนั้นขา8เนี่ยจะต้องมีไฟออกน้อยครับหรือต้องออกต่ำลงการที่ขา8จะต้องออกต่ำลงจะต้องมีไฟเข้ามาที่ขา9ครับขา9ขา10เนี่ยขา9เป็นลบครับจะต้องมีไฟมาหักล้างครับแต่ผมเช็คแล้วคราวนี้ขา7ครับขา7ไม่มีไฟครับเนี่ยชุดนี้ขา5 6 7เนี่ยไม่มีไฟลองดูนะขา7ครับขา7เป็น0ขา7เป็น0ครับขา6เป็น0ขา5เป็น0 5 6 7ไม่มีไฟออกครับอาจจะงงๆหน่อยนะครับเนี่ย5 6 7ถ้าขา7มีไฟนะครับขา7เนี่ยถ้ามีไฟก็ต้องได้อยู่ที่แรงดันต้องมีแรงดันออกมาถ้ามีแรงดันออกมาเนี่ยเขาจะหักล้างกับตัวนี้ครับเขาจะมาหักล้างกับตัวนี้สั่งให้ IC ตัวเนี้ยจ่ายไฟออกน้อยลงนะครับออกน้อยลงอาจจะออกที่อาจจะ7โวลต์เท่ากันนะครับตัวนี้เข้า 7.9 ตัวนี้เข้า14โวลต์นะครับเนี่ยก็ออกจากตัวนี้ครับ14โวลต์แต่ตัวนี้เข้า0โวลต์ครับตัวนี้เข้า15โวลต์ผมก็วัดตรงนี้ได้0โวลต์เหมือนกันผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องลองเปลี่ยนออฟแอมตัวนี้ดูก่อนออฟแอมตัวนี้มั่วๆอยู่นะครับออฟแอมตัวนี้มั่วๆอยู่เดี๋ยวผมจะลองวัดขา10ให้ดูนะเดี๋ยวจะวัดเก็บไว้ครับรายงานนะเนี่ยตอนนี้ขา8ได้14ขา9ได้0ขา10ได้ 0.7 เนี่ยไฟเข้านะครับขา10ได้ 0.7 นะ0.7 เนี่ยประมาณนี้ครับขา8ได้14ขานี้ได้0ขานี้ได้0ขานี้ได้0ครับขานี้มี15แล้วขา1 2 3ได้เท่าไหร่เราวัดเลยครับเราวัดเก็บไว้ขา1ได้14ครับขา2ได้0เนี่ยขา3ได้13ครับได้13ได้0แสดงว่าผมเขียนอันนี้ผิดอันนี้อาจจะขาคนละขา1ได้14นะครับ14นะขา2ได้0ขา3ได้13ครับโอเค
เดี๋ยวผมจะทำการถอดแผงตั้งตัวนี้ออกนะครับถอดแผงตั้งตัวนี้ออกแล้วผมจะไล่วงจรอีกขาหนึ่งก็คือตอนนี้ประเด็นที่ผมสงสัยก็คือว่า5 6 7เขาไม่มีแรงดันครับเขาไม่มีแรงดันจะมีไม่มียังไงนี่แรงดันน่าจะออกจากขานี้บ้างนะครับเนี่ยแรงดันน่าจะออกจากขานี้บ้างเนี่ยหรือว่าออฟแอมเขาเสียเองถ้าแรงดันออกจากขา7ครับเขาก็จะมาเข้าที่ขา9จะมากจะน้อยเนี่ยจะต้องมาดึงกับขานี้ครับจะทำให้ตัวนี้ขา8นี่ลดลงครับขา8ก็ส่งมาที่ขา13ตรงเนี้ยจะทำให้ไฟลดลงเพราะตัวที่ผมไล่มาตอนนี้ขา5ครับขา5ไม่รู้รับไฟมาจากไหนเนี่ยอันรับไฟมาจาก78115ก็จริงแต่ว่าเขาต่อไดโอดบล็อกเอาไว้ครับไฟบวกวิ่งเข้าไม่ได้ครับแล้วมีซีเนอร์ตัวนี้ค่อมไว้แต่ไม่รู้ว่ารับไฟมาจากไหนครับขา6คราวนี้ขา6ดึงไฟลงมาตรงๆแต่ผมไล่ไม่เจอครับแล้วก็มี R2K แล้วก็มีคาปาซิเตอร์เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ขา5 6 7นี่ยังไงก็ต้องมีไฟครับมันจะต้องมีไฟสักขาหนึ่งหรือมันเกิดอะไรขึ้นผมไม่แน่ใจผมจะลองเปลี่ยนออฟแอมตรงนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ลองไล่แผงตั้งนี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับงานนี้ค่อนข้างจะสับสนนะโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันครับ